สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fragmic นะคะวันนี้ก็จะเป็น EP ที่ชวนอ่านหนังสือเป็นการฝึกภาษาเยอรมันไปด้วยนะคะจากหนังสือเรื่องชื่อว่า Eine ganz dumme Idee หรือว่าที่เกิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะฉบับนี้นะคะก็จะชื่อว่า Anxious People นะคะซึ่งเล่มนี้นะคะของผู้เขียนชื่อเฟดริกแบทมันเนี่ยเขาก็มีแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะหน้าปกก็น่ารักอยู่กันในภาษาไทยนะคะอันนี้ก็น่าจะตามหาซื้อกันได้นะเพราะเห็นว่ามีคนรีวิวเป็นภาษาไทยแล้วนะคะก็จริงๆแล้วเวลาที่ฝ้ายรีวิวเรื่องหนังสือเนี่ยจริงก็คือมีเป้าหมายว่าอยากให้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่จะต้องฝึกเรียนภาษานะเพราะจากการที่ฝึกภาษามาตลอดเนี่ยก็คิดว่าวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าการใช้ภาษาจริงๆเนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยนอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนหรือเรียนตามหลักไวยากรณ์แล้วอะค่ะมันก็ต้องฝึกในเรื่องของประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งถ้าเกิดเป็นหนังสือที่เป็นคล้ายๆนิยายที่ไม่ได้อ่านยากอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการใช้เหมือนคำพูดที่เป็นธรรมชาติและการมีทั้งแสแลงซึ่งบางคำอาจจะไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจต้องเปิดดิกเพิ่มที่เป็น Urban Dictionary นะคะหรือว่าอาจจะถามเพื่อนๆที่เป็นคนท้องถิ่นนะคะให้ช่วยอธิบายให้ฟังนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหมือนปรับตัวเข้าใจในบริบทของคนท้องถิ่นนะคะว่าเวลาเขาคุยกันเขาคุยเรื่องอะไรนะคะก็หนังสือเนี่ยถือว่าค่อนข้างหนาเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเข้าใจว่ามีความหนาประมาณน่าจะบางกว่านี้นิดนึงอะค่ะแต่ของภาษาเยอรมันเนี่ยก็เหยียบเกือบ500 หน้านะคะซึ่งถ้าให้สรุปแบบในใจความเดียวประโยคเดียวนะคะจะสรุปหนังสือเล่มนี้ว่าเป็นหนังสือที่เรียกว่าฝนตกขี้หมูไหลนะคะคนอะไรมาพบกันในฉบับของสวีดิชนะคะคนสวีดิชนะเพราะว่านักเขียนท่านนี้คือคุณเฟดริกแบกมันเนี่ยก็เป็นชาวสวีเดนนะคะคือมาจากประเทศสวีเดนเป็นชาวสวีดิชนะคะหนังสืออีกเล่มก่อนหน้านี้ที่อาจจะเป็นที่โด่งดังของนักเขียนท่านนี้เนี่ยก็จะชื่อหนังสือที่เรียกว่าA Man Called Uwe อะค่ะที่เรียกว่าเป็นหนังสือเรื่องของคุณลุงที่ชื่ออูเว่นะคะซึ่งเข้าใจว่าทั้งเล่มนั้นที่เกี่ยวกับเรื่องคุณลุงอูเว่เนี่ยกับหนังสือเรื่องของ Ancient People เนี่ยมีการดัดแปลงทำเป็นทั้งหนังหรือเป็นซีรีส์ด้วยนะคะในเห็นใน Netflix อยู่นะคะอย่างน้อยในเรื่องของ Ancient People เนี่ยก็เห็นเท่าที่อ่านวิจารณ์ก็รู้สึกว่าซีรีส์เนี่ยก็ทำได้ดีระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ดีเท่าในหนังสือนะซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่หลายๆครั้งเนี่ยอ่านหนังสือให้ความละเอียดมากกว่าให้แบ็กกราวด์มากกว่าคนก็จะชอบมากกว่านั่นเองนะคะซึ่งสิ่งที่ไฟเห็นว่าการทำซีรีส์หรือทำเป็นภาพยนตร์แล้วมันดีกว่าหนังสือเนี่ยน่าจะมีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่อง The Lord of the Rings นะคะที่ดูแล้วรู้สึกอ่านหนังสือนี่พูดตามตรงว่าไม่ไหวกับการบรรยายฉากต่างๆของคุณปู่โทคีนนะคะดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าอ่านดูเป็นภาพยนตร์เนี่ยที่ทำมา3 ภาคเนี่ยรู้สึกว่าสนุกกว่านะคะโดยหนังสือเล่มนี้นะคะก็เรียกได้ว่าใช้เวลาอ่านประมาณ4 วันนะคะโดยที่ไฟเริ่มอ่านวันที่30 ธันวาคมนะคะก็คือปลายปีที่แล้วก็เรียกว่าอ่านต้อนรับปีใหม่เลยก็คืออ่านไปก็ฟังเขาจุดพลุไปเพราะว่ารู้ว่าถ้าถึงจะนอนเร็วยังไงในวันที่31 ธันวาก็คงไม่ได้นอนอยู่ดีเพราะว่าเขาก็จุดพลุฉลองปีใหม่กันดังนะก็เลยนั่งอ่านหนังสือข้ามปีนะคะไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนปีนี้เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ค่อยชอบออกไปไหนช่วงเทศกาลอยู่แล้วคนเยอะนะคะจะชอบไปช่วงที่เขาไม่หยุดกันนะคะจะได้ไม่ต้องแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวนะคะซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์นะคะที่ตรงกับหนังสือเล่มนี้เลยนะคะคือว่าหนังสือเล่มนี้ก็พูดถึงเหตุการณ์ระยะเวลาแค่ไม่กี่วันนะคะคือโดยเริ่มในช่วงของปีใหม่ในวันที่30 ธันวาคมแถวนี้แล้วค่ะแล้วก็คือหนังสือของเขาเนี่ยคือไฟเห็นว่าคนเยอรมันเนี่ยก็ชอบอ่านนะคะคือคนเยอรมันก็ตอนที่อยู่เวลาขึ้นรถไฟข้ามเมืองไปหรือเดินทางเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไฟก็จะเห็นคนอ่านหนังสืออย่างน้อยคุณลุงอูเว่เนี่ยเห็นเด็กผู้ชายวัยรุ่นอ่านนะคะก็รู้สึกว่าแนวเนื้อหาเนี่ยน่าสนใจนะคะเราก็คิดว่าอาจจะโดนใจใครหลายคนนะคะซึ่งนักเขียนท่านนี้คุณเฟรดริกแบกมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเขียนสวีดิชท่านที่2ที่ไฟเคยอ่านนะคะคือท่านแรกเนี่ยก็คือคุณสติ๊กลักสันนะคะผู้ล่วงลับนะคะที่เขียนเรื่อง The Girl with the Dragon Tattoo นะคะที่เป็นมีทั้งฉบับของสวีดิชนะคะที่ทำเองโดยมีนูมินะคะราภาสนามสกุลที่เป็นดาราที่แสดงนำนะคะแล้วก็ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
ดาราผู้หญิงท่านนี้ก็มาดังในเรื่องของ Prometheus นะคะหนังเอเลียนนะคะที่แสดงคู่กับไมเคิลฟาสเบนเดอร์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นฉบับอเมริกันเนี่ยสตีฟลักสันเนี่ย The Girl with the Dragon Tattoo เนี่ยก็คือได้แดเนียล เครกมาแสดงนะคะทำให้เวลาตอนที่อ่านเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าเเรียกว่าประหลาดใจอ่านอันนี้เรียกว่าในหนังสือเล่มนี้เขาจะแบ่งเป็นบทเป็นตอนนะเป็นบทที่1นะคะถึงบทที่70โดยไม่ได้มีชื่อว่าบทนี้คืออะไรแต่เขียนว่าบทที่1อย่างนั้นนะคะต้องบอกว่าตอนอ่านไป10บทแรกมีความประหลาดใจแล้วก็มีความคุ้นเคยผสมกันไปคือความประหลาดใจเดี๋ยวจะเล่าต่อนะแต่ความคุ้นเคยก็คือรู้สึกถึงความหม่นของบรรยากาศนะคะคือรู้สึกว่าในแง่ของ mood and tone ของหนังสือเล่มนี้คือนักเขียนท่านนี้เทียบกับของสตีฟลักสันเนี่ยมีความเหมือนกันคือความเป็นบรรยากาศอึมครึมบรรยากาศของประเทศสแกนดิเนเวียนะคะที่จะมีความอากาศขมุกขมัวค่ะและยิ่งเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยคือเป็นช่วงที่แบบว่าหิมะตกแล้วก็กลางวันสั้นกลางวันมีแค่6ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต่างกันหรือประหลาดใจก็คือหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่จริงแล้วอ่านแล้วก็เป็นอ่านหนังสือเยียวยาจิตใจเอางี้แล้วกันถ้าเกิดภาษาสมัยนี้อาจจะใช้ว่าชุบชูใจเนาะว่าให้แบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั้นเล่มนี้เป็นแบบนั้นนะคะซึ่งแต่มันมีการเคลือบด้วยเหมือนความจัดจ้านความจิกกัดเสียดสีนะคะคือรู้สึกว่าปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยอ่านหนังสือที่เป็นหนังสืออะไรที่มันเป็นเรื่องชุบชูใจหรือเป็นเยียวยาจิตใจหรือfeel good อันนี้ไม่ใช่แนวนะหนังยังไม่ดูเลยอย่างเงี้ยหนังของค่าย GTS อะไรพวกนี้ฝ้ายไม่เคยดูเพราะไม่ชอบแนว feel good อยู่แล้วนะคะจนค่อนข้างชอบอ่านหนังสือที่หนักหนังสือเรื่องโต้เถียงกฎหมายปรัชญาอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่เล่มนี้บอกได้เลยว่าเขามีการพูดถึงปรัชญานะคะเบื้องต้นเลยคิดว่าแต่สอดแทรกเข้ามาได้อย่างแนบเนียนดูไม่ยัดเยียดอย่างเงี้ยคือถ้าเทียบกับหนังสือที่เป็นปรัชญาอย่างเช่นของเกอเท่อย่างนี้นะคะของนิเช่อย่างเงี้ยที่เราเคยอ่านกันอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่The Alchemist นะคะนักเล่นแร่แปรธาตุพวกเนี้ยอันนั้นยังดูมีความแน่นอนพวกนิเช่พวกเกอเท่นี่มีความหนักของมันอยู่แล้วหรือว่าฝั่งของพวกนักเขียนรัสเซียนะคะพวกแบบทอลสตอยอย่างเงี้ยก็มีความหนักในเนื้อเรื่องที่เป็นนิยายนะคะเล่มนี้เนี่ยมีความสนุกและกันทำให้คุณอ่านได้แบบวันละ100 หน้า120 หน้าเนี่ยทำให้อ่านได้จบภายในระยะเวลาไม่กี่วันนะคะแล้วก็มีการสอดแทรกอะไรแบบที่แยบยลมากกว่านะคะมีสามารถทิ้งความประทับใจหลังจากที่อ่านจบแล้วได้มากกว่าหนังสือเล่มล่าสุดที่แฟอ่านคือ Midnight Library ที่ก็มีรีวิวไปแล้วนะคะว่าเล่มนั้นเนี่ยอ่านแล้วอ่านจบแล้วจบเลยอ่ะคือไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมานั่งไล่ดูประโยคต่างๆที่มีการไฮไลท์ไว้เลยในนี้นะคะหรือแม้แต่บางบทบางตอนเนี่ยที่ไว้ในนี้เนี่ยเล่มนี้ดีกว่าเยอะเลยแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าหรือคือความ feel good ของหนังสือเนี่ยมีมีวุฒิภาวะถ้าเทียบกับมากกว่า Midnight Library ที่มันดูแบบคนอายุ35ยังลูเซอร์ได้ขนาดนี้ยังไปไม่เป็นขนาดนี้เล่มนี้ก็ช่วงเริ่มต้นบทอ่าน10 บทแรกก็รู้สึกถึงความลูเซอร์ของตัวเอกที่บอกว่าเป็นโจรปล้นธนาคารเหมือนกันว่าทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ทำไมถึงได้ยอมทุกอย่างอย่างนี้นะคะเล่มนี้เป็นแบบนั้นเช่นกันแค่ตอนต้นนะคะซึ่งวิธีการรีวิวจากหนังสือเรื่องนี้เนี่ยคือฝ้ายจะพยายามไม่สปอยนะเพราะว่าความสนุกของมันเนี่ยคือจุดไคลแม็กซ์ต่างๆมีการหักมุมหลายจุดมากแล้วก็เลยคิดว่าคงจะไม่สปอยแน่นอนเรื่องนี้แต่จะเล่าให้ฟังว่าฟิลที่เราอ่านได้หรือความรู้สึกที่อ่านได้จากเล่มนี้คืออะไรนะคะซึ่งยากมากเลยนะคะเพราะว่าหลายมุมหลายตอนในนี้เนี่ยก็คือต้องอ่านเองแล้วค่อยๆเหมือนสัมผัสมันไปด้วยอย่างที่ไฟบอกตอนต้นไปนะคะว่าหนังสือนี้คือหนังสือ feel good คือเยียวยาจิตใจแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันทำให้เราอ่านได้อย่างเรื่อยๆต่อเนื่องเนี่ยมันเหมือนมีพล็อตของความสืบสวนสอบสวนอยู่นะคะเหมือนกับว่าใครเป็นคนทำอันนี้คนร้ายคือใครเลยลักษณะนี้เหมือน mystery night อะไรเงี้ยเป็นแบบของกลุ่มพวกอากาธาคริสตี้ได้เงี้ยอ่านเดนเดลเวอร์นันเงี้ยอยู่ใครเป็นฆาตกรกันในเมื่อทุกคนตายหมดอย่างเงี้ยอันนี้ตามของอากาธาคริสตี้นะคะก็เลยคิดว่าขอเริ่มต้นโดยการบอกว่า1บรรยากาศของเรื่องนี้คือการเหมือน
มีเรื่องของโจรปล้นธนาคารมีเรื่องของการไปดูบ้านเช่านะคะทีนี้เพื่อเป็นการปูพื้นนะให้คนที่สนใจจะอ่านเนี่ยทำความเข้าใจนิดนึงนะเพราะคิดว่ามันมีความต่างระหว่างของคนไทยวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมสวีดิชมากเหมือนกันนะคะหรือวัฒนธรรมของยุโรปอะค่ะคือตอนไฟเข้ามาที่นี่ยกอย่างเช่นเรื่องแรกเลยคือการนัดดูบ้านเนาะเหมือนเราอยากเช่าบ้านอย่างเงี้ยค่ะในประเทศไทยเนี่ยผู้เช่าเหมือนเป็นคนเลือกเนาะคือเหมือนผู้เช่าแบบเหมือนเลือกว่าจะเอาห้องนี้หรือไม่เอาห้องนี้อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าในยุโรปเนี่ยหรือที่เยอรมนีหรืออย่างที่สวีเดนเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นคือมันเหมือนกับว่าเเวลาที่คุณจะไปเช่าบ้านเนี่ยมันจะมีการนัดดูห้องเนาะแล้วก็เป็นการดูพร้อมกันหลายๆคนโดยที่เจ้าของบ้านหรือว่านายหน้าที่รับหน้าที่เนี่ยก็จะมาต้อนรับนัดวันเดียวกันให้มาอย่างเล่มนี้มันนัดเจอตอนช่วงสิ้นปีซึ่งมันประหลาดมากว่าใครนัดมาดูบ้านกันในวันสิ้นปีใหม่ที่คนเขาหยุดงานกันแล้วใช่ไหมคะซึ่งพอนัดมาดูบ้านเนี่ยทุกคนจะต้องติดเอกสารการเงินว่าเรามีเงินมีที่ทำงานหลักแหล่งเราจ่ายเงินซื้อบ้านได้หรือว่าเช่าบ้านได้มาให้ผู้เป็นในหน้าดูหรือให้เจ้าของบ้านดูแล้วเขาก็จะในวันนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านจะถือโอกาสทำความรู้จักผู้ที่อยากจะเช่าอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าจะให้ใครเช่าอันนี้คือเป็นลักษณะของการเช่าบ้านที่นี่เนาะซึ่งอันนี้ตอนคนไทยมาใหม่แบบจะงงมากอ่ะก็ฉันมีเงินฉันอยากเช่าฉันตัดสินใจจะเช่าแล้วมันก็ไม่ได้หมายความเขาจะให้คุณเช่านะเพราะบางคนเขาก็ไม่อยากให้คนต่างชาติเช่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อันนี้คือจุดแรกเรารู้สึกว่าอาจจะต้องเข้าใจนะว่าอันนี้คือเป็นวัฒนธรรมของเขานะคือจะไม่เหมือนของบ้านเรานะคะแล้วก็แทบจะต่อรองราคาค่าเช่าอะไรไม่ได้เลยอย่างดีอาจจะต่อรองได้ค่ามาจำอะไรเงี้ยถ้าเป็นการเช่าแต่ถ้าเป็นการซื้อคงจะต่อรองได้นะคะทีนี้ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องที่2คือว่าเราจะได้รู้จักกันใช่ไหมคะว่าในเรื่องของคนที่นิสัยเสียดสีจิกกัดแบบแดกดันเนี่ยจะเป็นนิสัยของคนอังกฤษนะคนจากเกาะอังกฤษนะคะแต่กลายเป็นว่าจริงๆส่วนตัวเนี่ยอ่านหนังสือของนักเขียนจากเกาะอังกฤษเยอะมากเยอะกว่านักเขียนของสวีดิชแน่นอนนะคะแต่พออ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนสวีดิชที่เป็นตัวละครในเล่มนี้ที่มีเกือบ10เรียกว่า10กว่าคนเนี่ยทำไมทุกคนถึงได้จิกกัดแดกดันทุกคนเลยเพียงแต่ว่าดีกรีความแดกดันเนี่ยต่างกันนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเหมือนกันเพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็มีเพื่อนนะคะที่มาเรียนภาษาเยอรมันด้วยกันนะคะที่นี่ที่เยอรมันเนาะก็เป็นคนสวีดิชซึ่งก็ดูเป็นคนเงียบๆมากเลยดูเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยแบบไม่แดกดันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าแม้แต่ตอนที่ช่วงที่ไฟเรียนเนี่ยไฟก็ต้องมีไปเหมือนดูงานที่สวีเดนที่สต็อกโฮล์มเนี่ย3 ปีติดต่อกันแล้วไปครั้งละ2 สัปดาห์ก็ไปอยู่ในสต็อกโฮล์มนะซึ่งก็ดูทุกคนดูเฟรนลี่ดูเป็นมิตรนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษได้ดีกันเกือบหมดเลยก็เลยงงๆว่าเอ้ยทำไมคนสวีดิชที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้มันถึงเป็นแบบนี้ทำไมฉันมันแปลกใหม่มากแล้วก็รู้สึกว่าการแดกดันของเขามีความครีเอทีฟสูงมากนะคะซึ่งอันนี้ก็นะเรียกว่าถ้าคนที่นิสัยชอบอ่านอะไรที่มันแดกดันแบบนี้แบบคืออ่านจบประโยคนึงแล้วคุณคิดต่อต้องคิดนิดนึงว่าเขาหมายความว่าอะไรเล่มนี้ตอบโจทย์แน่นอนคือมีทุกหน้าอย่างนี้กันมีทุกหน้าต้องมีการแดกดันอะไรสักอย่างอยู่นะคะงั้นอันนี้แนะนำหรือถ้าใครชอบเผื่อจะมาใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะคะถ้าใครชอบที่จะแบบแดกดันนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเวลาอ่านสื่อเล่มนี้เนี่ยต้องบอกทุกท่านว่าห้ามขี้โกงเพราะว่าอย่างที่ไฟบอกไปว่ามันมีความเหมือนเป็นหนังสือสืบสวนสอบสวนด้วยนะคะนั่นหมายความเวลาอ่านเรียงบรรทัดอ่ะคือต้องค่อยไล่สายตาไปคือห้ามแบบอ่านบรรทัดนี้แล้วข้ามไปบรรทัดนี้เพื่อบางครั้งเพราะว่าทางคุณอาจจะเห็นว่ามันเปิดเผยว่าสุขใครคนทำเนี่ยในบรรทัดท้ายแล้วหรือข้ามหน้าอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยห้ามขี้โกงเด็ดขาดถ้าเกิดอยากจะได้อรรถรสนะคือต้องไล่สายตาอ่านทีละบรรทัดจริงๆนะคะห้ามขี้โกงไม่งั้นมันจะมีหลุดอรรถรสเหมือนกันนะคะซึ่งก็สนุกดีนะคะโดยหนังสือทั้งหมดเนี่ยก็ฉากเล่มนี้เนี่ยมันเหมือนที่ไฟเล่าให้ฟังมันมีความเหมือนการสืบสวนนะหาว่าใครเป็นฆาตกรอย่างนี้กันเนื้อเรื่องมันเรียกว่าการวางพล็อตเรื่องคล้ายๆกันอย่างนั้นว่าใครเป็นฆาตกรนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะแล้วก็เนื่องจากว่ามองว่ามันเหมือนพล็อตคล้ายๆพวกคินไดจิค่ะที่ตัวละครจะอยู่ในเกาะร้างหรืออยู่ในพื้นที่ที่ปิดตายที่คนจะออกไปไหนไม่ได้เล่มนี้เช่นกันเพียงแต่ว่าพื้นที่ปิดตายที่ว่าเนี่ยคือห้องเช่าที่มีคนจะอยากจะมาขอซื้อนะคะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเนื้อหาโดยใจความการสนทนาทั้งหลายแหล่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในห้องเช่า
ห้องชุดห้องหนึ่งนะที่อยู่บนตึกนะคะที่อยู่ชั้นบนสุดของตึกแห่งหนึ่งนะคะในเมืองเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆสต็อกโฮล์มหรืออยู่ไม่ห่างจากสต็อกโฮล์มนั่นเองนะคะคือมันไม่ได้เกิดที่สต็อกโฮล์มเนาะมันเกิดมาเอาเป็นบ้านนอกแห่งหนึ่งแล้วกันในสวีเดนนะคะโอเคทีนี้นะคะก็ตัวละครเนี่ยทั้งหมดที่อยู่เล่มนี้ก็มาเจอกันโดยที่ไม่ได้รู้จักกันล่วงหน้าคืออาจจะนัดหมายแหละแต่ไม่ได้รู้จักกันล่วงหน้าเพราะทุกคนมาเพื่อมาดูบ้านเนาะมาดูห้องเช่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะมีไซส์สตอรี่นะคะหรือว่ามีเรื่องของตัวเองนะคะที่สามารถเล่าให้เราฟังได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือว่าไม่ได้แบบเป็นนิยายที่ถึงแม้ว่ามันจะเริ่มต้นด้วยกันว่ามีคนมาปล้นธนาคารก็จริงนะคะแต่ทั้งเรื่องเนี่ยไม่ได้เดินเรื่องอยู่ไม่ได้หมุนรอบตัวโจรปล้นธนาคารอย่างเดียวนะมันหมุนรอบทุกคนเลยนะคะทำให้เรื่องนี้มันไม่มีใครเป็นตัวเอกละกันนะคะแล้วก็ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรื่องของแต่ละตัวเนี่ยก็จะเชื่อมหรือไม่เชื่อมต่อกับคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็มีการไทม์ไลน์เนี่ยที่บอกว่ามันเกิดขึ้นในวันช่วงวันสิ้นปีเนาะคือ30 ถึง 2 มกราคมทำนองนี้นะคะแต่มันก็มีการเล่าย้อนนะคะว่าสาเหตุที่วันนี้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากเหตุการณ์เมื่อ10 ปีก่อนหน้านี้ว่ามันเกี่ยวข้องยังไงอันนี้ก็จะเป็นการเล่าไทม์ไลน์แบบนั้นซึ่งอาจจะมีสับสนบ้างช่วงแรกๆนะคะแล้วก็มาจบที่เหตุการณ์ปัจจุบันว่าทั้งอยู่ในห้องเช่าจนถึงอย่างที่บอกว่าพอมีการปล้นธนาคารเสร็จแล้วจนปล้นคนนี้ก็หนีไปกบดานหรือหนีตำรวจไปอยู่ในห้องเช่าที่เขากำลังเปิดบ้านเช่าให้มาดูช่องเช่าอยู่พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นโจรเรียกค่าไถ่ไปซะงั้นก็แบบงงๆเพราะนั้นมันก็จะมีความงงๆทั้งในเรื่องของตัวโจรปล้นธนาคารเองแล้วก็คุณตำรวจเนี่ยที่หลังจากที่จบเหตุการณ์แล้วก็พาพยานทั้งหมดเนี่ยไปสอบปากคำก็จะมีความงงๆในการสอบปากคำเช่นกันคืออ่านแล้วแบบนี่มันอะไรนะแต่สนุกนะคะบอกได้เลยว่าอ่านแล้วติดแน่นอนนะคะโดยที่ช่วงต้นๆของหนังสือ75 บทมีทั้งหมด75 บทนะคะแล้วก็ในเล่มของเยอรมันเนี่ยมีทั้งหมด455 หน้าเนี่ยซึ่งเป็นหนังสือที่แฟอ่านจบภายใน4 วันวันละประมาณ100 กว่าหน้านะคะช่วง25 บทแรกเนี่ยที่อ่านเพราะว่ามันจะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ปัจจุบันคือคุณตำรวจเรียกพยานทั้งหมดเนี่ยมาสอบปากคำทีละคนนะคะแล้วก็อ่านแล้วก็แบบสงสารตำรวจแบบขั้นสุดมากแล้วก็ทำไมแต่ละคนพยานแต่ละคนถึงได้แบบพูดไม่รู้เรื่องอะ่ะเหมือนถามวัวตอบควายถามช้างตอบม้าอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะคือก็คิดแทนว่าถ้าเราเป็นตำรวจเราคงมีการแบบยุ้มหัวพยานหลายคนแน่นอนที่แบบว่าช่วยตอบให้ตรงคำถามหน่อยหรือว่าช่วยอย่าย้อนตำรวจได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วยรู้หน้าที่รู้บทบาทนิดนึงนะคะแล้วเรารู้สึกว่าในตัวละครทั้งหมดที่มีเนี่ยค่อนข้างเยอะคือ 7-8 คนเลยนะคะที่เป็นพยานอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคุณที่ชื่อซาร่านะที่เป็นสาวใหญ่นึงนะอายุประมาณ50ละ50 กว่าแล้วเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเป็นผู้เป็นคนแต่ก็จิกกัดได้แสบมากที่สุดจริงๆนะคะตำรวจก็พยายามก็ไม่น้อยนะตำรวจก็ไม่ได้เป็นงอๆตำรวจก็กวนตีนกลับเหมือนกันนะคะซึ่งก็สนุกมากเลยนะคะตรงนี้อยากให้อ่านจริงๆเพราะมันจะมีการเป็นเหมือนบทสนทนาด้วยว่าใครพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือไม่ได้มีแค่เป็นการบรรยายและมีการแบบคนนี้พูดอย่างนี้คนนู้นพูดอีกอย่างนึงตอบมายังไงสลับไปกับบทที่เป็นการบรรยายในเรื่องนะคะดังนั้นจะมีความเรียกว่าไดนามิกค่อนข้างสูงในหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็ปรัชญาที่เวลาเขาสอดแทรกเข้ามานะคะเพื่อเหมือนเป็นหนังสือฮีลใจยูยาจิตใจเนี่ยก็มีปรัชญาแทรกมาเพียงแต่จะแทรกในรูปแบบที่บอกว่าพูดถึงหน้าที่ของคนในแต่ละวันเช่นบอกว่าคนเนี่ยแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้างเช่นบอกก็ต้องมีเรื่องเสียภาษีเนาะต้องมีการใส่ชั้นในที่สะอาดนะต้องมีการจำรหัสพาสเวิร์ดอินเทอร์เน็ตที่บ้านตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งหน้าที่ของคนประจำวันนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่แบบก็จริงนะแต่มันต้องพูดถึงเรื่องชั้นในที่สะอาดไหมนะคะแล้วก็รวมทั้งเขาก็มีการบอกว่ามันเป็นเรื่องที่โคตรยากนะในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่โดยที่ไม่ล้มเหลวหรือไม่ทำอะไรผิดพลาดระหว่างทางนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนส่วนเล็กๆน้อยๆที่ฝ้ายอยากจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องของการให้ปรัชญานะคะแล้วก็การเกลี่ยบทนะคะคือถ้าใครไม่ชอบเนื้อเรื่องที่มันหมุนรอบตัวละครตัวเดียวอยู่เนี่ยหรือเป็น point of view เป็นมุมมองของตัวละครตัวเดียวเนี่ยเล่มนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีสตอรี่ของตัวเองมีเรื่องของตัวเองทุกคนไม่ได้เป็นไม่มีใครเป็นตัวเอกแต่ก็ไม่มีใครเป็นตัวประกอบเอาอย่างนี้แล้วกันคือไม่มีใครตัวเอกนะแต่ก็ไม่มีใครเป็นตัวประกอบนะคะ
อย่างที่บอกว่าเราจะได้เวลาฟังรีวิวจะบอกว่าโจรปล้นธนาคารและกลายเป็นโจรเรียกค่าไถ่แต่คนออกอื่นๆในเรื่องเนี่ยก็ออกมาสร้างสีสันนะคะมาเรียนรู้นะคะในระยะเวลาแค่ไม่ถึง1วันด้วยซ้ำมั้งอาจจะ4ชั่วโมงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาสามารถเรียนรู้แก้ปมในใจแก้ปัญหาชีวิตในพื้นที่จำกัดคือในห้องเช่าห้องหนึ่งเนี่ยได้อย่างไรนะคะโดยตัวละครโดยถ้าใครเหมือนกับชอบเรื่องความหลากหลายของตัวละครเล่มนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะ diversity เนี่ยมีแน่นอนทั้งเรื่องของเพศหญิงเพศชายและเพศ LGBTQIA+ เนี่ยมีแน่นอนนะคะมีเรื่องอายุนะแต่อายุ20ไปจนถึง90ปีนะที่มาอยู่ในเรื่องนี้นะคะมีทั้งสถานภาพแบบโสดแต่งงานทั้งมีตั้งครรภ์ทั้งมีหย่าเป็นม่ายมีครบนะคะและเห็นมุมมองของแต่ละช่วงวัยแต่ละช่วงสถานะมีทั้งอาชีพที่หลากหลายนะคะอันนี้ก็ต้องไปอ่านเอาเองว่าใครอาชีพอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีทั้งเรื่องคนที่จนคนที่รวยมากๆคนที่แบบไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรดีคนที่แบบจะจ่ายค่าเช่ายังไงไม่มีของไม่มีเงินกินอันนี้ก็มีเช่นกันนะคะแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าถ้าถามว่าในเล่มนี้มันมีแตะประเด็นในสังคมหรือประเด็นชีวิตเรื่องอะไรบ้างเนี่ยก็หนึ่งมีการพูดถึงเรื่องเป้าหมายของการทำงานว่าเรามีชีวิตเนี่ยเพื่อทำงานหรือเปล่าหรือเราทำงานกับชีวิตนี่คืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องของการพูดถึงการเลี้ยงดูลูกนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวนะคะทั้งการเลี้ยงดูลูกในปัจจุบันเลี้ยงดูลูกในอดีตที่มันมีมุมมองแตกต่างกันอย่างไงนะคะอันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะคะมีทั้งปัญหายาเสพติดมีทั้งเรื่องของช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลังบทบาทของผู้หญิงผู้ชายในครอบครัวหรือแม้แต่เรียกว่า non binary ที่ทำตัวเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยใครทำอะไรที่ไหนนะคะมีความต่างเรื่อง generation เพราะอายุที่แตกต่างกันมีเรื่องปัญหาเศรษฐกิจสังคมนะคะโลกร้อนอันนี้มีแน่นอนอันนี้คือชอบเพราะทำงานด้านนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีการจิกกัดพวกวีแกนอย่างเจ็บแสบมากจริงๆนะคะแล้วก็มีเรื่องของ LGBTQIA+ นะคะแล้วก็มีทั้งเรื่องของกลุ่มโวกนะคะที่ตื่นรู้เรื่องสังคมเนี่ยเขามีการจิกกัดเรื่องนี้ยังไงบ้างมีแน่นอนเรื่องทุนนิยมนะคะก็บทบาทของสถาบันการเงินนะคะพวกแบงก์ธนาคารเนี่ยว่ามีส่วนอย่างไรในการทำลายหรือสร้างโลกใบนี้นะคะมีการพูดถึงอัตราการก่ออาชญากรรมระหว่างผู้หญิงผู้ชายนะคะมีการแตะเรื่องการจุดพลุสิ้นปีที่ทำให้น้องหมาตื่นตระหนกอันนี้คือเซอร์ไพรส์มากคืออ่านไปมีการพูดถึงเนี่ยจะจุดพลุทำไมเนี่ยหมาตกใจอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยซึ่งเราก็แบบเฮ้ยมันเข้ากับบริบทประเทศไทยว่าตอนนี้ที่มีคนพูดถึงว่าทุกปีใหม่ต้องมีการพาน้องหมาเข้าบ้านจับขังให้ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะน้องหมากับแมวตกใจใช่ไหมคะมีพูดถึงเรื่องการลี้ภัยนะคะคนที่อพยพมาจากประเทศอื่นๆเข้ามาในประเทศโลกที่1อย่างสวีเดนนะคะมีพูดถึง platonic love นะคะที่บอกว่าเป็นความรักที่ไม่ได้มีเรื่องเพศมาเกี่ยวข้องโดยที่มีหนังสือเป็นสื่อกลางนะคะใครที่เป็นหนอนหนังสือนะคะแล้วกำลังมองหาความรักที่มันมีหนังสือเป็นแม่สื่อแม่ชักเนี่ยเล่มนี้ก็มีพูดถึงตรงนั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็ส่วนที่ตอนที่อ่านไปเนี่ยอย่างที่บอกว่าเล่มนี้ไม่ได้พูดเหตุการณ์ไม่ได้เกิดในกรุงสต็อกโฮล์มก็จริงนะคะแต่ดูเหมือนผู้เขียนเนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องสต็อกโฮล์มหรือจิกกัดชาวเมืองสต็อกโฮล์มเยอะมากจริงๆเยอะมากจนเรางงอะว่ามันจะเกลียดจะชังอะไรนักหนากับคนเมืองหลวงแห่งนี้นะคะก็คือว่าเรารู้สึกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาเอาพล็อตเรื่องเรียกค่าไถ่มาจับกับหนังสือเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เรารู้จักกันในชื่อโรคสต็อกโฮล์มซินโดรมใช่ไหมที่เป็นโรคที่เรียกได้ว่าเป็นโรคทางจิตเนาะเวลาที่เหมือนคนถูกลักพาตัวเนี่ยแทนที่จะโกรธจะเกลียดคนที่ลักพาตัวเองไปเนี่ยกลับกลายเป็นเห็นใจและหลงรักหรือเป็นแฟนกันกับคนที่ลักพาตัวเองด้วยซ้ำอันนี้ก็เป็นโรคทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งทางจิตอย่างหนึ่งละกันนะคะที่เราเข้าใจว่าเขาน่าจะเชื่อมโยงหรือมีส่วนในการวางพล็อตหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะทีนี้ส่วนต่อไปนะคะที่อาจจะเป็นเวลาที่อยากจะบอกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันช่วยให้เราเรียนรู้การใช้ภาษาใช่ไหมคะก็จะนำเสนอบ้างประโยคนะคะที่ฝ้ายก็แปลจากเยอรมันเองนะคะเป็นภาษาไทยเพราะว่าก็ไม่ได้มีเวอร์ชันภาษาไทยอยู่ที่นี่นะคะจะพยายามแปลให้เข้าใจเผื่อเป็นน้ำจิ้มนะคะให้คนที่อยากอ่านเนี่ยไปลองตามอ่านดูนะคะก็คือเขาจะบอกว่าประโยคแรกคือพูดบอกว่าความสุขเนี่ยก็เหมือนเงินนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคือมันไม่ได้เท่ากับเงินนะคือความสุขเท่ากับเงินเนี่ยไม่ใช่นะแต่ความสุขเนี่ยเหมือนเงินในมุมที่ว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันไม่สามารถวัดมูลค่าได้เนาะแต่เราเนี่ยพยายามจะให้ค่านั้นด้วยตัวเราเองเนาะอันนี้คือเป็นเรื่องของพูดถึงในเรื่องของตีค่าเนาะว่าเหมือนจริงกัดคนรวยอ่ะคุณรวยขนาดเนี้ยแต่มีความสุขหรือเปล่า
ซึ่งบางครั้งเขาบอกอาจจะแปลผูกพันก็ได้เงินกับความสุขแต่ในบางครั้งก็เป็นเรื่องที่อาจจะไปด้วยกันได้ก็ได้ถูกไหมไม่ได้หมายความคนรวยทุกคนจะไม่มีความสุขซะหน่อยถูกป่ะคะแล้วก็คนจนเช่นกันก็คนจนก็ไม่ได้หมายความว่าจะทุกข์ระทมตลอดเวลาเช่นกันนะคะหรืออีกส่วนหนึ่งก็จะมีการสะท้อนค่านิยมของสังคมแล้วก็จิกกัดไปพร้อมๆกันนะคะก็คือเขาก็บอกว่ามีตอนหนึ่งที่เป็นบทสนทนาเขาบอกว่าเงินสดเหรอที่รักฉันดูเหมือนคนค้ายาหรือยังไงนะที่จะมีการพกเงินสดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการสะท้อนสังคมไร้เงินสดนะคะของที่สวีเดนที่แทบจะไม่มีการใช้เงินสดอีกแล้วมีการพูดถึงว่าตัวละครบางตัวไม่อยากจับเหรียญน่ะเขาบอกว่าเหรียญเนี่ยเหรียญเงินเนี่ยมันดูแบบสกปรกไม่รู้ผ่านมือใครมาบ้างเชื้อโรคเยอะขนาดไหนก็ไม่รู้ดิฉันยังไม่อยากจะแตะมันหรอกนะแล้วก็จิกกัดเรื่องได้แบบโอ๊ยหน้าแบบหยุมหัวมากนะคะต่อมาก็จะบอกว่าหรือจะมีการพูดถึงวัฒนธรรมการดื่มไม่ขับนะคะที่บอกว่าคุณตำรวจบางคนเนี่ยเขาดื่มเหล้าไปเขาก็เลยขับรถมาเองไม่ได้ตอนนี้ต้องรอให้ภรรยาของเขาหรือเมียเนี่ยมาขับรถให้เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นช่วงวันสิ้นปีแล้วไงตำรวจทุกคนก็ไปฉลองแล้วพอเกิดเหตุการณ์เรียกค่าไถ่ขึ้นมาเงี้ยก็ต้องรอให้ภรรยามาหาและขับรถพามาส่งที่เกิดเหตุซึ่งฟังแล้วแบบโอ๊ยอะไรจะเยอะสิ่งขนาดนี้ในประเทศโลกที่1เนาะคือประเทศไทยเราเอาแค่เมาไม่ขับดื่มได้นะดื่มแล้วขับได้อยู่นะแต่ต้องไม่เมาซึ่งมันก็แบบอันนี้คือขั้นกว่าคือแค่ดื่มแล้วก็ต้องไม่ขับแล้วนะคะหรือบางประโยคก็หวานแบบหวานมากที่บอกว่าเขาจะบอกว่าเราอ่ะไม่ได้หลงรักใครที่เพศสภาพหรอกนะเราหลงรักคนงี่เง่าต่างหากล่ะก็คือใช้คำว่า idiot หรือ idiot อย่างเงี้ยค่ะก็คือตามชื่อหนังสือเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะว่าแบบคนเราไม่ได้รักที่คุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายฉันถึงรักคุณอย่างเงี้ยเรารักที่ตัวตนเขาที่เป็นคนงี่เง่าต่างหากเราก็ไม่ได้รักคนเพอร์เฟกต์ด้วยนะนะคะแล้วก็ชอบตอนเถียงกันเรื่องพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนมากคือเรียกได้ว่าประมาณคิดว่าบทสนทนาประมาณ1หน้าเลยมั้งหรือ1หรือ2หน้าที่เถียงกันเรื่องพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนซึ่งแบบมันอะไรนักหนานะกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็บางประโยคก็โลกมืดไปหน่อยนะคะเช่นเขาบอกว่าการเริ่มต้นปีใหม่อ่ะก็ไม่เห็นจะมีความหมายอะไรมากมายอย่างที่บางคนคาดหวังหรอกนะนอกเสียจากว่าคุณเป็นคนขายปฏิทินปีใหม่เท่านั้นแหละคือเราก็แบบแหมก็บางครั้งมันก็เป็นช่วงเวลาที่ให้คนแบบหาโอกาสมาเจอกันไหมอะไรเงี้ยหาโอกาสมาฉลองอะไรกันสักอย่างไม่งั้นชีวิตก็จะมีเหมือนหมุดหมายให้เราฉลองหรือมาเจอญาติพี่น้องมาเจอเพื่อนของเราเลยถูกไหมคะแล้วก็ตบท้ายด้วยกันพูดถึงเรื่องโลกร้อนเนาะซึ่งเขาก็บอกว่าพวกวีแกนนะที่บอกว่ากินผักแล้วเนี่ยเพราะจะช่วยโลกเนาะพยายามช่วยลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะโดยการลดการกินเนื้อเนี่ยเขาก็บอกว่าพวกเขาอ่ะพูดราวกับว่าโลกใบนี้ต้องพึ่งพาพวกเรากันสิดาวเคราะห์ดวงนี้น่ะจะมียืนยาวไปอีกนับล้านปีนะโดยที่ปราศจากมนุษย์แท้จริงแล้วอ่ะพวกเราอ่ะนี่แหละที่กำลังล้างบางเผ่าพันธุ์พวกเราอยู่คือไม่ต้องไปกังวลว่าจะไม่ได้ต้องบอกว่าจะไปช่วยโลกถูกนะจริงแล้วคุณที่ของคุณทำอยู่ทุกวันนี้คือช่วยเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยให้อยู่รอดบนโลกใบนี้ให้ได้พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าโลกเราร้อนมากขึ้นเงี้ยก็โอเคอาจจะมีแน่นอนว่าสัตว์บางชนิดสูญพันธุ์ไปตอนนี้ก็มีสูญพันธุ์ไปแล้วซึ่งหนึ่งในนั้นถ้ามันยังปล่อยแบบนี้ต่อไปมนุษย์เราอาจจะเป็นส่วนที่สูญพันธุ์ไปด้วยเช่นกันแต่ว่าผืนดินผืนน้ำทะเลหรือแบคทีเรียแพลงก์ตอนต่างๆอาจจะมีชีวิตอยู่ต่อได้และโลกดาวเคราะห์ดวงนี้ก็ไม่ได้ระเบิดนึกออกไหมก็คือเป็นเซนส์แบบนั้นว่าจริงๆแล้วดาวเคราะห์ดวงนี้คือไม่ต้องไปเซฟมันหรอกคือมันก็อยู่ได้แหละคือถึงยูทำมันต้องบอกยูเซฟตัวเองด้วยนะคะอะไรอย่างนี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำคมเนาะซึ่งก็จะยกมาแค่2ประโยคละกันไม่งั้นแบบเยอะมากเลยนี่พยายามตัดเฉพาะส่วนที่คิดว่าน่าสนใจมาแล้วก็คือว่าคำคมของอันหนึ่งที่เขายืมมาคือของมาร์ตินลูเทอร์คิงนะคะที่พูดว่าwhen ich wüte das morgen die Welt unterginge wurde ich heute noch ein Affenbäumchen pflanzen ก็คือเขาพูดว่าถ้าหากฉันรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันสิ้นโลกวันนี้ฉันก็จะยังปลูกต้นแอปเปิลอยู่ดีก็คือเรียกได้ว่าไม่สิ้นหวังอะคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่โลกยังไม่แตกนะตอนนี้ดังนั้นฉันก็จะทำอะไรที่ฉันคิดว่ามันเป็นการฮีลใจเป็นการสร้างความหวังให้กับมนุษยชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้ก็ make sense มากเลยนะคะก็คือเขาบอกว่าSchiffe im Hafen sind sicher mein Junge aber dafür sind Schiffe nicht gebaut ก็คือว่าแปลเป็นไทยคือว่าเรือที่จอดเทียบท่าน่ะปลอด
จากพยันตรายใดๆแต่นั่นก็ไม่ใช่จุดประสงค์ที่เราสร้างเรือขึ้นมานะพ่อหนุ่มคือการสร้างเรือขึ้นมาแล้วก็หวังว่าเรือเนี่ยมันจะต้องแล่นออกไปในท้องทะเลใช่ไหมเอาไว้เป็นการเดินทางขนส่งหรือแม้แต่ไปรบนะคะอย่างเรือรบของบ้านเราก็ตามนะคะมันคือเรียกว่าเรือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้แล่นไปในทะเลเนาะซึ่งอาจจะเจอทั้งพายุอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆที่อาจจะทำให้เรือบุบสลายหรือเรือเสียไปนะคะหรือบางส่วนของเรือเนี่ยอาจจะจมไปแต่ว่าบางส่วนที่เหลือยังลอยได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นเนาะเมื่อคุณแล่นเรือออกไปที่มันมีปัจจัยหลากหลายที่มันไม่มีทางควบคุมได้อยู่ดังนั้นเนี่ยการที่จะสร้างเรือและให้เรืออยู่แต่ในท่าเรือเพราะว่ามันปลอดภัยมากๆเรือจอดเทียบท่าปลอดภัยมากๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ประเด็นนะคือเรือมีหน้าที่ในการออกไปสู่ท้องมหาสมุทรกว้างใหญ่ใช่ป่ะไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆไม่ใช่นั่งอยู่กับในคอมฟอร์ทโซนอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจนที่เหมือนใช้ชีวิตไม่ได้ใช้ชีวิตเลยเพราะคุณอยู่แต่ในท่าเรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะขมวดบทสุดท้ายนะคะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบอ่านเรื่องนะอย่างที่บอกที่มีตัวละครเยอะๆเนาะแล้วแบบไม่ได้มีใครเป็นตัวเด่นอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยทุกคนมีบทบาทเท่าๆกันนะคะแล้วก็มีปมในชีวิตนะคะแล้วก็ชอบบทสนทนาที่จิกกัดนะคะแต่ลึกซึ้งนะคะคมคายนะคะแล้วก็มองหาว่าการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่ในระหว่างที่เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ทำเรื่องโง่ๆนะมากมายระหว่างทางเพียงแต่ว่าเราจะเรียนรู้ความผิดพลาดตรงนั้นเนี่ยอย่างไรนะคะเหล่านั้นมากกว่าแล้วก็มากกว่าที่เราจะกลัวการทำเรื่องโง่ๆแต่นั่งอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวไม่ออกไปข้างนอกนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากกว่านะคะแล้วก็คิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนะคะในกลุ่มที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะฝ้ายคิดว่าเล่มนี้มันมีการพูดถึงเรื่องการฆ่าตัวตายอยู่เป็นระยะเหมือนกันนะคะเรียกว่าเส้นเรื่องเนี่ยส่วนหนึ่งเกี่ยวเรื่องการฆ่าตัวตายด้วยดังนั้นฝ้ายคิดว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะไม่ควรอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะก็ท่านใดที่เคยอ่านแล้วอยากจะมาแชร์ความคิดเห็นนะคะก็มาพูดคุยกันได้ทั้งในทาง YouTube หรือในทางเพจ Facebook นะคะคือ7 ปีพระใต้ปีกอินซีเล็กค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ